คนที่จะมาเที่ยวในปี 2020 ก็บอกเลยว่านี่อันนี้คือปิดเป็นมันปิดอยู่มันซ่อมตั้งแต่ปีก่อนแล้วมั้งซ่อมเสร็จปีหน้าครับก็แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเที่ยวอย่างอื่นก่อนก็สวยเหมือนกันเรามาถึงตรงลอนดอนอายแล้วเดี๋ยวแนะนำทริคนิดนึงก็คืออย่าเพิ่งข้ามไปตรงข้างล่างลอนดอนอายนะให้มาฝั่งตรงข้ามก่อนนี่ฝั่งนี้แล้วเราจะเห็นลอนดอนอายฝั่งตรงข้ามซึ่งฝั่งเนี้ยถ่ายรูปสวยกว่านี่เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูรูปกันข้ามมาจากสะพานตรงนู้นก็มาถ่ายตรงนี้โอเควันนี้เมฆเกือบดีตอนแรกฟ้าใสสักแป๊บเมฆครึมเฉยอังกฤษก็เป็นอย่างนี้135 เมตรใหญ่มากแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปดูชมวิวเมืองลอนดอนกันอีกทีนะมาตามมาขึ้นมาแล้วนะเราอยู่บนกระเช้าเรียบร้อยมาไปดูวิวกันต่อไปเดี๋ยวพาไปล่องเรือแม่น้ำเทมสัมผัสความหนาวและบรรยากาศแบบบริติชกันหน่อยนะครับไปมาแล้วเราขึ้นเรือมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปล่องแม่น้ำเทมกันเดี๋ยวถ่ายวิวสวยๆไปให้ดูนะ
หนาวๆอย่างนี้มาลองกินมาไวน์กันมาไวน์อุ่นๆควัน มันคืออะไร มันคือไวน์อุ่นเขาบอกว่ากินแล้วจะช่วยหายหนาวเดี๋ยวลองชิมให้ก่อนนะ ที่อังกฤษมีเยอะมากครับ ตามสถานที่เที่ยวต่างๆไวน์ต้ม มากอ่ะ แจ่มมาก ดีงามมากอันนี้บรรยากาศช่วงเย็นที่ทาวเวอร์บริดจ์นะคะก็จะหม่นๆนิดนึงนะมีละอองฝนนิดหน่อยลมก็แรงพอสมควรแต่ว่าไม่ได้หนาวมากนะก็ข้างหลังอย่างที่เห็นเลยสะพานสวยๆคือทาวเวอร์บริดจ์เองนะคะไปเดินเล่นกันพามาเดินเล่นวิหารเซนต์พอลนะคะมาดูกันสวัสดี Hey you ยับ อันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้าง หนาวนิดหน่อย หามุมถ่ายรูปอยู่ หามุมอย่างเคร่งเครียด ก็ ไปดีกว่าต่อไปเราจะพาไปเดินเที่ยวสะพานมิเลเนียมบริดจ์ต่อนะ Thank you.